ที่เราจะต้องจากกันอาจารย์ก็จำได้ว่าเราเจอคุณเนี่ยตอนที่วัดจิมนิเทศนะคะแล้วก็อาจารย์ก็เพิ่งมาทำงานกิจการนิสิตใหม่ๆนะเราก็เป็นครั้งแรกที่จัดงานให้คุณนะคะแล้วก็จนมาถึงวันนี้ซึ่งเป็นปัจฉิมนิเทศเราก็ต้องจากกันแล้วนะก็ขออวยพรให้นิสิตที่รักของอาจารย์ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะแล้วก็คิดถึงก็กลับไปเยี่ยมกันบ้างอาจารย์ก็จะนั่งรออยู่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็จากกันเพื่อที่จะพบกันใหม่แล้วก็อย่าลืมคณะนะคะยังไงก็อย่ากลับมาเยี่ยมบ้านเก่าบ้างแล้วก็พอหลังจากจบแล้วก็อย่าเผลอตื่นมาโรงเรียนนะคะก็ขอแสดงความยินดีนะสำหรับ IX 72ทุกคนนะครับที่ได้จบการศึกษาในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็คงจบการศึกษาแน่ๆแล้วทุกคนนะครับก็แสดงความยินดีด้วยแล้วก็อยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยสามารถสอบผ่านใบประกอบวิชาชีพได้เช่นเดียวกันในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยนะครับ IX 72เนี่ยผมมีความสนิทสนมด้วยมากพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีความน่ารักครับเป็นเด็กที่น่ารักมากนะครับมีความขยันขันแข็งนะครับทำกิจกรรมได้ดีนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องมีความสนิทกับรุ่นนี้มากนะโดยเฉพาะหลายคนเนี่ยพยายามจะสมัครมาเป็นลูกเลี้ยงของผมแต่ผมก็พยายามกักเอาไว้เรื่อยๆแต่จนถึงปี6ผมก็ยอมรับเขาแล้วแต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่ยอมมาหาผมเนื่องจากว่าต้องออกไปทำการฝึกงานนะที่ต่างจังหวัดหายกันไปปีหนึ่งเลยทีเดียวผมก็หวังว่าเมื่อทุกคนออกไปทำงานได้งานที่ดีนะครับสามารถประสบความสำเร็จในอาชีพการงานของตนเองนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากไม่ใช่แต่การงานอย่างเดียวชีวิตก็สำคัญนะเพราะงั้นขอให้ประสบความสำเร็จทั้ง2ด้านนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วอย่าลืมว่าวิชาชีพเราเนี่ยเป็นวิชาชีพที่ต้องมีศักดิ์และมีสีนะครับเพราะงั้นทุกคนที่ออกไปเนี่ยพยายามนะครับหรือปฏิบัติตัวให้ถูกต้องเหมาะสมอยู่ในคุณธรรมจริยธรรมที่ดีของการประกอบวิชาชีพนะซึ่งสิ่งนี้แหละจะทำให้วิชาชีพเรามีศักดิ์มีสีและช่วยทำให้ทั้งตัวคุณเองและวิชาชีพของเราเนี่ยมีความรุ่งเรืองพัฒนาขึ้นตลอดไปขอบคุณครับสวัสดีนะคะเนื่องในโอกาสที่พวกคุณเนี่ยนะคะจะประสบความสำเร็จนะคะเรียนจบแล้วอาจารย์ก็ขออวยพรนะคะในการที่จะเตรียมตัวสอบใบประกอบโรคศิลป์ก็ขอให้ทุกคนสอบผ่านได้ในครั้งเดียวนะคะให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการหางานเลือกในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณชอบถ้าคุณทำในสิ่งที่ชอบคุณก็จะทำมาได้นานแล้วงานนั้นก็จะเกิดความเจริญก้าวหน้าเพราะว่าถ้าเราชอบเรารักอะไรเราก็จะเกิดการพัฒนาตัวเองนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่อาจารย์อยากฝากพวกคุณด้วยนะคะขอให้ทำตัวเหมือนน้ำพร่องแก้วนะคะอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วท้ายก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นและถ้าไปทำงานก็ขอให้เป็นที่รักนะคะของเจ้านายขอให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะคะสวัสดีลูกศิษย์ที่รักทุกคนนะคะเวลาผ่านไปเร็วมาก
ตั้งแต่วันแรกที่ครูกล่าวต้อนรับเมื่อพวกเราเมื่อ6 ปีก่อนที่พวกเราเข้ามาเป็นนิสิตคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผ่านไปแล้ว6 ปีตอนนี้ทุกคนก็กำลังจะเป็นว่าที่บัณฑิตเภสัชศาสตร์ครูก็รู้สึกดีใจยินดีมากในความสำเร็จของลูกศิษย์ทุกคนนะคะก็ถือโอกาสนี้นะคะอวยพรให้ลูกศิษย์ที่รักยิ่งทุกคนประสบแต่ความสำเร็จในชีวิตนะคะมีชีวิตที่ดีจะเลือกทำงานการสิ่งใดก็ขอให้ราบรื่นมีเจ้านายดีมีลูกน้องดีมีผู้คนรักมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญก็มีสุขภาพจิตที่ดีเยี่ยมนะคะขอให้ทุกสิ่งมีแต่ความสุขกายสุขใจแต่ที่สำคัญที่สุดครูพูดไปแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งว่าความหวังของครูก็คือขอให้ทุกคนนอกจากเป็นคนเก่งแล้วขอให้เป็นคนดีด้วยอย่าลืมนะคะความดีจะเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะ เท่าที่เธอให้ความจริงใจและฉันเป็นอย่างนี้ฉันต่อไปยินดีที่ได้พบเธอ ขอให้นิสิตนะคะน้องๆทุกคนนะคะรุ่น72เนาะมีเข้าปีนะคะถ้าประสบความสำเร็จนะคะสอบผ่านประกอบทุกคนเลยนะแล้วก็ผ้าชิ้นนี้จำได้นะคะมีนิสิตซื้อให้นะคะที่ฝึกงานของฝึกตะวันพี่เนาะก็ขอให้ผ้าชิ้นนี้นะคะซับน้ำตาแห่งความดีใจที่ทุกคนสอบประกอบผ่านนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักด้วยนะคะขอให้พบหนุ่มหล่อๆสาวสวยๆทุกคนนะคะขอให้โชคดีค่ะ มองต่างไปเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นโชคดีกว่าใครเกิดขึ้นได้ไงเพราะอะไรต้นเหตุที่ทำให้เรานั้นโคจรได้เจอกำหนดเมื่อเป็นแค่เพียงเรื่องบังเอิญอย่าง ครับก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่บัณฑิตใหม่ของคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผมว่าจากนี้ต่อไปเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ยคือผลที่คุณที่จะออกไปทำเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่ามหาวิทยาลัยและคณะของเราเนี่ยก็รอผลงานพวกคุณอยู่ที่จะให้กับสังคม แล้วก็ย้อนกลับมากับมหาลัยของเรา แล้วก็ชื่อเสียงของโรงเรียนและคณะเภสัชของเราครับเพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้อนาคตของวิชาชีพแล้วก็ชื่อเสียงคณะอยู่ในมือพวกคุณแล้ว ผมขอฝากด้วยละกันขอบคุณครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับนิสิตทุกคนนะคะที่ตอนนี้ก็เรียนจบแล้วนะคะก็ต่อไปก็เหลือแค่ต้องไปสอบใบประกอบลูกศิษย์นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปประกอบวิชาชีพเป็นเภสัชกรด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะก็ขอให้เราในฐานะที่มาจากจุฬานะคะเราต้องพยายามทำตัวให้สมกับที่เราเป็นศิษย์เก่าจากที่นี่ไปนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮ้ยนี่ปีผมก็จบแล้วใช่ปะ ใช่ฉันว่ามันเป็นหน้าว่าที่เป็นสัจกรแล้วนะ พรุ่งนี้เหรอ อีก2 ชั่วโมงป่ะเราจะจบแล้ว แล้ว นะ สอบเมื่อไหร่อะ ไม่รู้สิ หรอ อย่างนั้นกูอวยพรมันดีกว่าเนาะ อวยพรสิเธอที่เขาได้ ออสพีก็คงจะดูยากๆดูคงจะเหนื่อยๆกันนะ ทำตัวใหม่ คิวนะ ม ก็ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนเนาะอีกไม่นานก็จะก้าวออกไปสู่เป็นเภสัชกรเต็มตัวละด่านสุดท้ายที่เราจะต้องผ่านก็คือข้อสอบ2 ส่วนที่คุณจะต้องเจอเนาะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกๆคนผ่านไปได้ด้วยดีนะอย่ารู้สึกเครียดกับมันมาก แต่ก็ตั้งใจทำให้เต็มที่นะ เราเชื่อว่าคุณทำได้ความแคร์ติวความทรายติวความแคร์ เพ เรา ราะฉะนั้น ช่ ช่ ว วย ย กั กัน น เข้าไปร่วมลุกคลุกคลานไปด้วยกันเนาะคุณก็สามารถทำได้เองแหละ ใช่อาจารย์ว่าทุกคนทำได้นะทุกคนก็โตขึ้น หลังจากที่คุณฝึกงานกลับมาอาจารย์เห็นการพัฒนาการของพวกคุณอาจารย์ดีใจนะเพราะว่ากลับมาปุ๊บคุณโตขึ้นคุณดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเพราะฉะนั้นปีหนึ่งที่ผ่านไปเนี่ยมันหล่อหลอมให้คุณโตขึ้นให้คุณก้าวขึ้นไปเป็นเภสัชกรที่เต็มตัวมากขึ้นนะ ขอให้ได้การได้งานทำที่ดีในอนาคตนะ นะ ที่สัจจุฬาของเรา strong ร
ทีเดียวนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็เป็น advisor ของหลายๆคนนะในรุ่นด้วยทุกคนก็มีความสามารถนะแต่ละด้านจุดเด่นเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะก็ดีใจที่พวกเราทุกคนเนี่ยสำเร็จการศึกษาแล้วก็สามารถจบไปเป็นเภสัชกรเต็มตัวนะมีความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่นะตามศักยภาพของตัวเองนะคะตามที่คณะเนี่ยได้เตรียมตัวพวกเรามานะคะก็ขอให้เภสัชกรรุ่น 72 นี้นะคะทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีความเจริญก้าวหน้านะคะเป็นที่รักของผู้ร่วมงานโดยเฉพาะเจ้านายเนาะนะให้มีความสุขทำงานอย่างมีความสุขเป็นเภสัชกรที่ดีนะคะออกไปเพื่อพัฒนาวิชาชีพของเรานะคะแล้วก็ว่างๆก็กลับไปเยี่ยมคณะบ้างนะคะก็ยินดีกับทุกคนนะคะที่สำเร็จในวันนี้สวัสดีค่ะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพวกคุณปี 6 ทุกคนนะคะที่กำลังจะสำเร็จการศึกษานะคะอย่างน้อยเนี่ยก็ใกล้จบแล้วแหละก็ต้องแสดงความยินดีกันหน่อยนะคะเมื่อจบแล้วนะคะอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งจริงๆก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะไปประกอบอาชีพเป็นเภสัชกรที่ดีนะคะเป็นประโยชน์กับแวดวงสาธารณสุขของประเทศไทยนะคะพวกคุณคือความหวังของเภสัชกรรุ่นใหม่โดยเฉพาะเป็นความหวังของเภสัชจุฬาก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะออกไปแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมว่าจะต้องติดตามค้นคว้าใฝ่หาความรู้อาจารย์ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จดังที่มุ่งหวังไว้นะคะใครอยากมีครอบครัวที่ดีจบแล้วก็คงจะมีนะคะใครอยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องอื่นๆนะคะก็ขอให้เป็นตามตั้งใจสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจารย์ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตมีกัลยาณมิตรนะคะที่เป็นเพื่อนๆกันอยู่ณวันนี้ก็ขอให้เป็นเพื่อนๆกันต่อไปนะคะแล้วก็มีเพื่อนใหม่เพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าคณะเราคือบ้านแห่งหนึ่งของพวกคุณมีอะไรไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็อย่าลืมกันนะคะอาจารย์เองนะคะก็คงไม่ลืมพวกคุณหรอกนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ12 ทุกคนนะคะที่จะจบการศึกษาในปี 2558 นะคะพี่พึ่งก็ขอแสดงความยินดีกับนิสิตทุกคนนะคะที่ได้ฝ่าฟันกันมา 6 ปีสำหรับการเรียนเภสัชนะคะแล้วก็สำหรับที่จะสอบต่อไปก็คือสอบใบประกอบ MCQ กับ OSPI ในวันที่ 22 ถึง 24 เมษายนนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนสอบผ่าน 100% นะคะแล้วก็ไปเจอกันอีกทีนึงในงานปัจฉิมนิเทศนะคะวันที่ 30 เมษายนนะคะแล้วก็ 1 พฤษภาที่คาบาน่ารีสอร์ทที่เพชรบุรีนะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีนิสิตชั้นปีที่ 6 ทุกท่านนะก็ก่อนอื่นอาจารย์ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่บัณฑิตนะครับที่กำลังจะจบออกไปอาจารย์ก็มีข้อคิดในการทำงานที่จะฝากไว้กับพวกเรานะครับอันแรกเลยก็คือเรื่องของก่อนที่จะลุกเนี่ยต้องรู้จักคำว่าล้มนะครับก่อนที่จะคมเนี่ยต้องรู้จักคำว่าทื่อก่อนที่จะเก่งนะต้องรู้จักการฝึกปือก่อนที่จะมีชื่อเสียงก็ต้องรู้จักการทำงานหนักนะสุดท้ายนี้เนี่ยอาจารย์ก็ขอให้พวกเรานะครับจบไปแล้วทำงานมีหน้าที่การงานนะครับที่สดใสนะครับแล้วก็มีความเจริญเติบโตนะครับในหน้าที่การงานขอบคุณมากครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีหน่อยสวัสดีค่ะดีนะพวกเราก็จะเป็นเภสัชศาสตร์บัณฑิตรุ่นที่ 72 นะครับอีกไม่นานแล้วพวกอา
หลายจากภาควิชาอะไรเนี่ยจำได้ไหมออกข้อสอบด้วยนะครับภาควิชาเภสัชเวชและเภสัชศาสตร์นะครับก็ได้มีโอกาสมาให้ความรู้พวกคุณนะครับก็หวังว่าพวกคุณคงไปทำหน้าที่เป็นเภสัชกรที่ดีในอนาคตก็จะลืมศึกษาหาข้อมูลทางด้านสมุนไพรด้วยเช่นเดียวกันนะครับคงจำแลบพวกนี้ได้ดีแล้วก็คาดว่าพวกเราทุกคนคงนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการงานในอนาคตทั้งในชีวิตการงานในชีวิตครอบครัวแล้วก็นำความก้าวหน้ามาสู่การวิชาชีพของเราก็ขออวยพรทุกคนโชคดีนะครับบ๊ายบายมาเจอกันนะอย่าลืมเมื่อคณะมีความต้องการพวกเราช่วยเหลือก็อย่าลืมสนับสนุนคณะด้วยเมื่อมีกำลังดีในอนาคตฝากคณะไปด้วยทุกคนนะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์มนานะคะ ก็ยินดีกับพวกเราด้วยนะคะที่ประสบความสำเร็จนะคะผ่านไปการสอบครั้งหนึ่งต่อไปก็จะเป็นการสอบใบประกอบวิชาชีพก็ขอให้พวกเราเนี่ยนะคะได้คะแนน 90% เลยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะวิชากฎหมายเนี่ยขอให้ได้ 100% เต็มเลยค่ะขอให้สอบผ่านทุกคนนะคะโชคดีค่ะสำหรับน้องๆ RX 72นะคะก็ดีใจมากที่น้องๆเนี่ยได้ภาคเพียรเรียนหนังสือมา 5 ปีนะคะแล้วก็ช่วงที่ออกไปฝึกงานทุกคนก็น่าจะทำได้ดีที่เหลือเนี่ยก็ขอให้น้องๆเนี่ยประสบความสำเร็จในการสอบนะคะสอบผ่านทั่วหน้ากันแล้วก็ได้งานที่ดีที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นกำลังสำคัญของสังคมเพราะฉะนั้นขอให้ทั้งเก่งทั้งดีนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกด้านค่ะดูแลนิสิตปี 6 ปีนี้นะคะก็เริ่มประทับใจครั้งแรกก็คือตั้งแต่งานวันที่เราเลือกฝึกงานนะคะก็มีความกังวลอยู่นะในเรื่องของขณะฝึกงานเราก็ยังมีเรื่องกันก็อาจารย์ยังมองว่าฝากไว้ว่าเรื่องของมิตรภาพของเพื่อนนะคะความเป็นเพื่อนกันเนี่ยอยู่ที่อื่นไม่มีแบบนี้แล้วนะอยากให้รักกันนะคะแล้วช่วยเหลือกันยอมกันหยวนกันนะคะนี่เป็นสิ่งที่จะพาให้เรามีเพื่อนนะคะอีกส่วนที่สำคัญที่อยากจะให้ระวังก็คือกว่าเราจะจบออกไปเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนะคะอยู่ที่คณะอยู่ในคณะทุกคนให้อภัยได้นะคะอยู่ข้างนอกแต่ไม่ค่อยมีใครให้อภัยเราก็ต้องระวังนะคะทำตัวเป็นผู้ใหญ่เรื่องจริยธรรมวิชาชีพก็ขอให้มันยึดมั่นเป็นหลักไว้ในใจนะคะก็สวัสดีนิสิตที่รักทุกคนนะคะให้อาจารย์นึกถึง RX 72เนี่ยก็เป็นฟาร์มดีรุ่นที่อาจารย์เพิ่งได้มีโอกาสดูแลตั้งแต่ปี 1นะคะคืออาจารย์เนี่ยเรียนจบกลับมาพฤษภาปี 53นะคะก็รับนิสิต 53 เป็น advisory พอดีนะคะนิสิตรุ่นนี้เนี่ยนอกจากอาจารย์มี advisory นะคะมี advisory senior project 2 กลุ่มนะคะก็ยังเป็นช่วงที่อาจารย์เนี่ยได้เป็นหัวหน้าหน่วยฝึกปฏิบัติงานวิชาชีพนะคะดูแลเรื่องของการฝึกงานทั้งฟาร์มแคร์ฟาร์มไซน์นะคะแล้วก็เป็นหัวหน้าภาควิชาเภสัชกรรมปฏิบัติด้วยนะคะก็เลยได้มีโอกาสรับรู้เรื่องราวนะคะปัญหาแล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปแก้ไขปัญหาหลายๆเรื่องนะคะก็นึกถึงรุ่นนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะนึกถึงตั้งแต่ที่มีคนโทรมาตอนกลางคืนนะคะแล้วก็บอกว่าอาจารย์แหล่งฝึกเนี่ยมีโพสต์ Facebook นะคะก็เป็นกรณีที่น่าสนใจนะคะแล้วก็พอจะไปฝึกงานเนี่ยก็จะมีทั้งแบบอกหักรักคุดนะเรียนแล้วก็มีปัญหาอะไรอย่างนี้ฝึกงานได้ฝึกงานไม่ได้แล้วก็มีคนไม่อยากเป็นเภสัชนะต้องไปฝึกงานนะคะแล้วก็พอไปฝึกงานนะคะก็จะมีทั้งแบบว่าไปกินขนมที่แหล่งฝึกอะไรอย่างนี้ในระหว่างทำงานนะคะแล้วก็ยังมีแบบว่าไปออกกำลังกายไปเต้นออกกำลังกายแก้ง่วงในแหล่งฝึกอะไรอย่างนี้นะคะก็6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ก็ชอบพูดเสมอแหละว่าเวลาเราออกไปทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องแย่ๆนะคะเป็นบทเรียนที่ดีเสมอนะคะออกไปทำงานแล้วเนี่ย
ยังต้องเจอการเปลี่ยนแปลงเยอะยังต้องเจอปัญหาเยอะนะคะก็อยากให้คิดซะว่าที่นี่เนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่งนะถ้าวันข้างหน้าจบไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องคิดอื่นไกลนะคะนึกถึงเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวนี้ติดต่อกันง่ายนะมีเทคโนโลยีหรือว่าจะแวะกลับมาก็ยินดีเสมอมีอะไรที่อาจารย์พอช่วยได้อาจารย์ก็ยินดีเสมอนะคะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะก็ขออวยพรทุกคนนะคะก็ขอให้ลูกศิษย์ที่รักทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นทำความดีนะคะเพราะว่าอาจารย์เชื่อมั่นว่าความดีที่เราทำจะเป็นเกาะที่ปกป้องคุ้มครองพยันตรายนะคะแล้วก็ช่วยให้เราฝันฝ่าอุปสรรครุ่งไปได้ด้วยดีนะคะก็ขอให้คิดอะไรสำเร็จสมความปรารถนานะคะไปทำงานแล้วเนี่ยก็มีความเจริญก้าวหน้าสมดังตั้งใจนะคะเจอคู่ก็ขอให้เจอคู่ที่ดีนะคะแล้วก็แน่นอนที่สุดนะคะก็ขอให้สอบไปประกอบวิชาชีพนะคะประสบความสำเร็จทุกคนนะคะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ RX 72ก็ตอนนี้ก็ผ่านฝึกงานมาแล้วเนาะแล้วก็กำลังจะสอบผ่านได้รับปริญญานะคะจบครบหลักสูตรแล้วก็ตอนนี้ก็เหลือด่านสุดท้ายแล้วเนาะก็คือด่านสอบใบประกอบขอให้ได้3ผ่านนะคะแล้วก็ได้ไปต่อสู้ๆ สวัสดีนะคะก็สำหรับปี 6 เนี่ยปีนี้นะคะเป็นปีที่มีเสน่ห์โปรเจกต์2รุ่นซึ่งเป็นความประทับใจก็คือว่าน้องๆเขาตั้งใจกันดีทำกันจนถึงได้รางวัลเลยนะคะซึ่งสิ่งที่อาจารย์อยากฝากไว้กับพวกเราก็คือว่าจริงๆแล้วในการทำงานทั้งหลายเนี่ยนะมันก็ต้องมีเรื่องของความตั้งใจความชอบในสิ่งที่ทำงานนะคะแล้วก็เอาใจใส่นะมันก็จะประสบความสำเร็จนะคะก็ขอให้ทุกๆคนประสบความสำเร็จในการหน้าที่การงานนะคะแล้วก็อย่างน้อยก็คือสอบผ่านได้ไปประกอบทุกคนนะคะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับผมที่ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายเนาะที่เราเจอกันมาตั้งแต่ปี1จนกระทั่งจบปี6ได้นะครับแต่ว่าก็เลยก้าวเดียวที่เราจะต้องสอบประกอบกันที่เชื่อมั่นว่าผู้ฝึกทุกคนสามารถที่จะสอบผ่านไปได้นะครับเมื่อเราจบแล้วเรากลายเป็นบุคลากรเต็มตัวแล้วณวันนี้เรากำลังเปลี่ยนจากการเป็นนักเรียนไปเป็นบุคลากรจริงๆนะครับความรับผิดชอบมันคงต้องมีความต่างกันนะครับเรากำลังเข้าสู่ยุคที่เราคงอยู่เฉยๆไม่ได้คงต้องหาความรู้นะครับหมั่นศึกษาเพิ่มเติมแต่ก็ตามที่คิดว่าจากที่พี่สอนทุกคนมาทุกคนมีศักยภาพในตัวเองนะครับที่เราจะกลายเป็นคนที่ในอนาคตนะครับอย่างที่พี่บอกเสมอว่าทุกคนเรียนตำรามาเล่มเดียวกันนะครับแต่ว่าใครจะเอาความรู้ที่ได้มาไปประยุกต์ให้เกิดผลยังไงอันนี้คือสิ่งที่จะต้องไปทำเพื่อการเป็นคนที่ในอนาคตนะครับสุดท้ายนี้พี่ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนนะครับมีความเจริญก้าวหน้านะครับประสบความสำเร็จในชีวิตการเป็นวิทยากรครับผมก็ในโอกาสที่นิสิตนะคะในศาสตร์ฟาร์มดีจะจบการศึกษานะคะก็อาจารย์ก็ขออวยพรให้นิสิตทุกคนประสบความสำเร็จนะคะในหน้าที่การงานแล้วก็ทั้งชีวิตด้านต่างๆเนาะการจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือชีวิตด้านต่างๆเนี่ยเราคงจะต้องแบบเขาเรียกอะไรมีทั้งสติปัญญาความเข้าใจการรู้จักคนความเข้าใจผู้คนมันไม่ใช่แค่ความรู้อะค่ะซึ่งเราก็คงจะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จบไปแล้วก็อย่าลืมคณะเภสัชแล้วก็คือให้ช่วยเหลือน้องๆที่อยากจะไปฝึกงานในที่เราไปปฏิบัติงานด้วยนะคะแล้วก็ช่วยกันในวิชาชีพเภสัชทำประโยชน์เพื่อสังคมเพื่อผู้ป่วยนะคะแล้วก็วิชาชีพเราก็จะได้รับสิ่งที่ดีกลับมารวมทั้งตัวพวกเราทุกคนนะคะก็ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะด้านร่างกายและจิตใจแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จและมีความสุขในทุกอย่างที่เราทำค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์เข้าเป็นกิจการนิสิตเต็มตัวในปี 2552 รุ่นนี้ที่เข้ามานี่ก็เป็นรหัส 53 อาจจะว่าเป็นรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแรกที่อาจารย์ได้เห็นพัฒนาการตั้งแต่เริ่มเข้ามาในขณะที่อาจารย์รับผิดชอบงานกิจการนิสิตแล้วก็ได้อยู่ต่อเนื่องมาแต่ก็น่าจะเป็นรุ่นเดียวที่อาจารย์ได้เห็นได้รับผิดชอบตั้งแต่ต้นแล้วก็ได้อยู่จนถึงเห็นความสำเร็จ
ของนิสิตรุ่นนี้เราเป็นรุ่นที่อาจารย์เริ่มต้นจัดให้มีปฐมนิเทศซึ่งคิดว่าน่าจะมีปฐมนิเทศอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะเป็นกิจกรรมที่พานิสิตไปค้างคืนต่างจังหวัดไปทำกิจกรรมที่ใช้ชีวิตร่วมกันในต่างจังหวัดเพื่อที่จะได้ครบทั้ง3ปฐมนิเทศมัชฌิมนิเทศแล้วก็ปัจฉิมนิเทศแต่ก็เป็นรุ่นที่อาจจะว่าไปก็อาจจะทำให้อาจารย์เริ่มต้นกิจกรรมนี้ด้วยการเสียเซลล์พอสมควรเพราะเป็นรุ่นที่อาจารย์ตั้งความหวังไว้สูงแต่ว่าก็ทำให้อาจารย์ผิดหวังเยอะเหมือนกันหลายคนก็คงจะจำได้ว่าในปีนั้นที่พวกเราไปปฐมนิเทศกันค่อนข้างน้อยเนี่ยอาจารย์มีความรู้สึกยังไงบ้างแล้วหลังจากนั้นอาจารย์ต่อมาเนี่ยอาจารย์ก็จะย้ำอยู่เสมอว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวในการรับราชการเป็นอาจารย์ของอาจารย์เนี่ยที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมปฐมนิเทศมัชฌิมนิเทศแล้วก็ปัจฉิมนิเทศครบทั้ง3กิจกรรมนี่ก็จะเป็นรุ่นที่ผจญกับภัยธรรมชาติน่าจะ2 ปีที่เจอสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็จะมีสถานการณ์การเมืองอีกแต่ทุกคนก็ฝ่าฟันด้วยกันมาถึงแม้จะลงรอยกันบ้างไม่ลงรอยกันบ้างความที่ฟานแคร์กับฟานทรายเข้ากันได้บ้างเข้ากันไม่ได้บ้างก็ทำให้หลายคนในคณะเริ่มหันกลับมามองโดยเฉพาะอาจารย์ที่รับผิดชอบกิจการนิสิตต่อมาเนี่ยก็จะเริ่มหันกลับมามองว่ามันควรจะมีกิจกรรมอะไรมีอะไรเสริมขึ้นมาหรือเปล่าเพื่อที่จะทำให้ฟานแคร์กับฟานทรายได้มีโอกาสที่จะมาคอนแทคด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันเพื่อทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้แล้วรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ทำให้หลายๆอย่างในคณะได้เริ่มปรับเข้ารูปเข้ารอยสิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้ก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่น RX 72ตัวอาจารย์เป็นรุ่น RX 36แล้วก็เป็นรุ่นที่หลังจากอาจารย์จบแล้วก็อีก36 ปีต่อมาก็จะเป็นรุ่นที่คุณจบก็จะเป็นรุ่นที่คูณ2แล้วก็เป็นรุ่นที่อาจารย์ก็เกษียณพอดีและรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่อาจารย์มีความภูมิใจในทุกๆคนถึงแม้แต่ละคนจะมีอะไรแพงๆมาให้อาจารย์ได้ปวดหัวกันอยู่เรื่อยๆแต่ก็เป็นรุ่นที่ทำให้อาจารย์ได้มีสัญลักษณ์ประจำตัวเพิ่มขึ้นมาอีก1 อย่างว่าคงจะจำมาได้ว่าที่ในลักษณะนี้ทำมาให้อาจารย์ในปีไหนก็ภูมิใจในทุกคนแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการเรียนในการสอบไปประกอบโลกศิลป์แล้วก็ในการประกอบวิชาชีพต่อไปในอนาคต